กินยาแก้ปวดมึนชาปลายประสาทติดต่อกันนานๆจะมีผลข้างเคียงอะไรตามมาหรือไม่สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบเชื่อว่าหลายๆคนที่มีอาการปวดชาตามปลายมือปลายเท้านะคะในปัจจุบันคุณหมอจะให้ยาไม่กาบาเพนตินก็เป็นพิกาบาลินนะคะซึ่งตอนนี้มีความนิยมใช้เป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากว่าตัวยากาบาเพนตินนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยาที่ใช้ในการรักษาอาการลมชักนะคะแต่ว่าก็มีข้อบ่งชี้ในการที่จะใช้ในคนไข้ที่เป็นneuropathic pain นะคะหรือว่าอาการปวดชาปลายประสาทนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่นิยมใช้กันมากในประเทศไทยก็คือยามันเพิ่งหมดสิทธิบัตรทางยานะคะซึ่งก็หมดได้ไม่นานนะคะดังนั้นจึงมีพวกบริษัทที่เป็น local made หรือที่เขาจะเรียกว่าเป็นยาในประเทศนั่นเองค่ะก็จะมีการผลิตออกมามากขึ้นนะคะดังนั้นราคามันก็จะถูกลงการนำมาใช้ก็จะแพร่หลายมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งตัวยากาบาเพนตินแล้วก็พิกาบาลินนะคะจริงๆแล้วกลไกในการออกฤทธิ์ก็จะแตกต่างกันค่ะแต่สุดท้ายก็จะมีผลไปยับยั้งตรงที่แคลเซียมชาแนลนะคะทำให้มีการปลดปล่อยสารสื่อประสาทได้ลดลงก็เลยทำให้อาการปวดหรือว่าอาการชานั้นลดลงได้นั่นเองค่ะและหลายๆคนที่ได้รับการรักษาอยู่นะคะไม่ว่าจะมีอาการปวดชาจากสาเหตุอะไรก็ตามนะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วเกิดอาการชาขึ้นมานะคะหรือว่าคนที่มีผังผืดรัดเส้นประสาทบริเวณข้อมืออย่างนี้นะคะรวมไปถึงในคนไข้เบาหวานนะคะที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้าก็อาจจะได้รับยาตัวนี้นะคะซึ่งก็เป็นตรงตามข้อบ่งใช้ของยาตัวนี้ค่ะแต่ก็จะเห็นได้ว่าการใช้ยาตัวนี้จะใช้ค่อนข้างนานเลยค่ะเพราะว่าอาการชานั้นรักษาได้ค่อนข้างยากบางคนอาจจะกิน6เดือน1ปี2ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนกังวลว่าการที่กินยาตัวเนี้ยต่อเนื่องกันนานๆจะเกิดผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้ขอแบ่งเป็นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะซึ่งในผลข้างเคียงระยะสั้นเมื่อกินแล้วคนไข้ส่วนใหญ่มักจะมีอาการเลยทันทีนะคะนั่นก็คืออย่างแรกค่ะจะทำให้มีอาการวิงเวียนเดินเซหรือว่าทรงตัวไม่ค่อยอยู่ได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นทันทีทันใดนะคะเช่นกินยาไปแล้ววันนี้พรุ่งนี้ตื่นมาจะมีอาการเลยทันทีค่ะซึ่งเมื่อเกิดอาการนี้ขึ้นแล้วนะส่วนใหญ่จะทำให้คนไข้ทนยาไม่ได้ค่ะแล้วก็ไม่อยากที่จะกินยาเลยนะคะซึ่งวิธีแก้ก็อาจจะเป็นลักษณะว่ายาตัวนี้ให้กินก่อนนอนนะคะเพื่อป้องกันอาการเหล่านี้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าตื่นเช้ามายังมีอาการอยู่ก็แนะนำว่าเลื่อนเป็นช่วงเย็นกินข้าวเย็นเสร็จแล้วให้กินยาเลยทันทีนะคะผลข้างเคียงเหล่านี้ก็อาจจะลดลงค่ะแต่อย่างไรก็ตามในบางคนที่ค่อนข้างจะไวหรือว่าเซนซิทีฟในด้านการเกิดผลข้างเคียงต่อระบบประสาทของยาตัวนี้มากนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าคนไข้เคยกินกาบาเพนตินก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกินพิกาบาลินแทนนะคะผลข้างเคียงตัวนี้จะลดลงค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะผลที่ตามมาของคนที่มีอาการต่อระบบประสาทแบบนี้นะคะที่ตามมาแล้วก็เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเมื่อเกิดอาการวิงเวียนเดินเซแล้วอาจจะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการพัดตกหกล้มได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะในคนสูงอายุค่ะอันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าถ้าทานยาตัวนี้ไปแล้วมีอาการตามที่กล่าวมานะคะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะหรือถ้าเป็นไปได้อาการเราไม่ได้เยอะจริงๆนะคะนอกเหนือจากการที่เปลี่ยนกาบาเพนตินเป็นพิกาบาลินแล้วยังมีอาการอยู่นะคะถ้ามีอาการมากจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เสี่ยงต่อภาวะพัดตกหกล้มนะคะก็อาจจะจำเป็นต้องหยุดยาตัวนี้ค่ะดังนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะในคนสูงอายุมากจริงๆเช่นอายุ80 90นะคะซึ่งมีภาวะค่อนข้างเสี่ยงต่อการเกิดพัดตกหกล้มเนี่ยคุณหมออาจจะไม่ได้พิจารณาให้นะคะหรือว่าเป็นข้อควรระวังนั่นเองค่ะส่วนผลข้างเคียงอื่นๆนะคะที่คล้ายคลึงกับยาตัวอื่นนะคะเรื่องผื่นแพ้ทางผิวหนังอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะรวมไปถึงทำให้ง่วงนอนง่วงซึมนะคะและในบางคนก็อาจจะมีอาการปากแห้งคอแห้งได้แต่ก็อาจจะเจอไม่บ่อยค่ะอย่างเมื่อไม่นานมานี้มีคนไข้มาปรึกษาว่ากินยาตัวเนี้ย
แล้วมีอาการรู้สึกคอแห้งมากผิดปกติปากแห้งจนรู้สึกปากตึงมากๆเลยนะคะซึ่งเขาก็กินยาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะดังนั้นก็มีความสัมพันธ์ที่จะเป็นไปได้ว่าเป็นจากยาตัวนี้ได้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนกังวลนะคะแล้วก็เป็นผลข้างเคียงระยะยาวในการที่จะกินยาตัวนี้ติดต่อกันนานๆนะคะว่ามีโอกาสทำให้เกิดภาวะไตวายไหมตับวายหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือไม่ค่ะยาตัวนี้ไม่ได้ไปทำให้ไตแย่ลงไม่ได้ทำให้ตับแย่ลงนะคะเนื่องจากว่าตัวยาเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ตั้งต้นอย่างกาบาเพนตินเขาตั้งใจผลิตออกมาเพื่อรักษาในคนไข้ที่เป็นโรคลมชักใช่ไหมก็จะมีการกินยานี้ต่อเนื่องกันนานๆค่ะดังนั้นถ้ายาตัวไหนที่มันทำให้ไตมันแย่ลงส่วนใหญ่ก็จะไม่เอามาใช้ในระยะยาวอยู่แล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากว่าตัวยาเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีการย่อยการเมตาบอลิซึมต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดตัวยาที่ออกฤทธิ์ได้อะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นแล้วก็จะที่เหลือออกมานะคะก็จะขับผ่านออกทางไตค่ะดังนั้นในคนไข้โรคไตนะคะคุณหมอก็จะมีการปรับขนาดยาลดลงค่ะทั้งกาบาเพนตินแล้วก็พีกาบาลินนั่นเองค่ะผลข้างเคียงของพีกาบาลินแล้วก็กาบาเพนตินที่ในปัจจุบันเรามาใช้ในการรักษาอาการปวดชาปลายประสาทก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็มีรายงานออกมาอีกแล้วค่ะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็หลายๆประเทศนะคะพบว่าการใช้กาบาเพนตินแล้วก็พีกาบาลินมีผลในการทำให้เกิดการกดการหายใจค่ะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามข้อสังเกตนะคะก็คือการใช้ยาพีกาบาลินหรือกาบาเพนตินค่ะมักจะมีการใช้ร่วมกับยาแก้ปวดกลุ่มโอพิออยด์ค่ะซึ่งอาจจะเป็นพวกมอร์ฟีนเองหรือว่าเป็นพวกทามาดอลก็ได้นะคะซึ่งทำให้เสริมฤทธิ์กันค่ะเนื่องจากว่ากาบาเพนตินแล้วก็พีกาบาลินเนี่ยจะมีผลในการกดที่ประสาทส่วนกลางนะคะทำให้มีอาการง่วงนอนมีการสงบประสาทนะคะแล้วก็เมื่อกินกับยาที่เป็นยากลุ่มโอพิออยด์นะคะซึ่งมีผลในการที่จะกดการหายใจได้อยู่แล้วก็เลยทำให้ระบบที่จะไปควบคุมการหายใจนั้นเกิดการถูกรบกวนได้ค่ะก็เลยทำให้เกิดภาวะกดการหายใจขึ้นมาหลังจากที่กินยากาบาเพนตินหรือพีกาบาลินได้ค่ะดังนั้นในปัจจุบันก็เลยมีคำเตือนว่าการใช้ยากาบาเพนตินหรือพีกาบาลินนะคะในคนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจเช่นคนที่เป็นถุงลมโป่งพองนะคะหรือคนที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจอยู่แล้วรวมไปถึงในคนที่มีภาวะไตบกพร่องอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าต้องลดขนาดยาลงนะคะซึ่งการที่เรากินยากาบาเพนตินหรือพีกาบาลินเข้าไปนะคะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะกดการหายใจได้มากขึ้นค่ะรวมไปถึงคนที่ใช้ยากาบาเพนตินหรือพีกาบาลินร่วมกับยากลุ่มโอพิออยด์ไม่ว่าจะเป็นมอร์ฟีนทามาดอลพวกนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษค่ะหรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ร่วมกันนั่นเองค่ะรวมไปถึงอยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะหลายๆคนก็บอกว่าเห็นว่ามีการให้ยาตัวนี้ค่อนข้างเยอะก็เลยจะไปซื้อมากินเองนะคะจริงๆแนะนำว่าควรได้รับการตรวจประเมินซะก่อนนะคะว่าอาการที่เราเป็นมันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็แนะนำว่าอยากให้แพทย์เป็นผู้เริ่มยาให้นะคะเนื่องจากว่ามันต้องดูหลายๆภาวะเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นมีความบกพร่องเรื่องไตก็จะต้องมีการปรับขนาดยาให้เหมาะสมกับเราด้วยนะคะแนะนำว่าไม่ควรไปซื้อมากินเองก็จะดีกว่าค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะและท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะรวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะและท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @banditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ